สวัสดีค่ะหมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตนะคะถ้าเกิดเรามีเกลือแร่โพแทสเซียมที่สูงหรือแนวโน้มจะสูงอย่างเงี้ยแล้วก็จำเป็นจะต้องมาจำกัดอาหารโพแทสเซียมสูงโดยก็จะมีเทคนิคการทานดังนี้นะคะอันแรกก่อนก็ต้องเลือกก่อนใช่ไหมคะอันไหนที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงก็พยายามเลี่ยงและถ้าเกิดกลุ่มอาหารที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำหรือค่อนต่ำก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะแต่ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องทานอาหารที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงจริงๆก็แนะนำว่าอย่างถ้าเกิดสมมติเป็นผักอะค่ะเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็เอาไปต้มเสร็จแล้วก็เอาน้ำออกค่ะอย่างเงี้ยก็จะลดเกลือแร่โพแทสเซียมได้ประมาณสัก 20-30%อย่างไรก็ตามที่จริงอะค่ะถ้าไม่ได้จำเป็นแบบนี้หมอก็แนะนำว่าให้เลือกอาหารที่เกลือแร่โพแทสเซียมต่ำจะดีกว่าเนื่องจากพอเราต้มแล้วเราเอาน้ำออกเกลือแร่บางอย่างแล้วก็วิตามินบางอย่างก็สูญเสียไปในทางนี้ด้วยคือน้ำปลาที่เขาเขียนโฆษณาว่าน้ำปลาโซเดียมต่ำอะค่ะพวกนี้จะเป็นเกลือโพแทสเซียมนะคะคนไข้ไตที่ต้องจำกัดเกลือแร่โพแทสเซียมห้ามทานน้ำปลาประเภทนี้นะคะสุดท้ายอาการของคนไข้ที่อาจจะมีเรื่องของเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำหรือสูงนะคะเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำอะค่ะเกลือแร่โพแทสเซียมทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกเอนไซม์กล้ามเนื้อนะคะถ้าเกิดเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำก็อาจจะทำให้คนไข้มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยกล้ามเนื้อที่จะอ่อนแรงก่อนก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ติดกับตัวเราเช่นกล้ามเนื้อต้นแขนเช่นเวลาเราจะหวีผมเวลาเราจะยกของประมาณอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ค่อยมีแรงแต่การที่เรายังกำมือการจับเนี่ยอาจจะยังอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือถ้าเรานั่งอะค่ะก็จะเป็นการนั่งยองเนี่ยจะไม่ค่อยได้เพราะเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อต้นขานะคะหรือว่าเราแบบก้าวขึ้นบันไดอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเริ่มมีอาการผิดปกติแต่ยังสามารถที่จะใส่รองเท้าได้คีบรองเท้าแตะได้ดังนั้นถ้าเกิดมีอาการแบบนี้ถ้าไม่แน่ใจอาจจะต้องมาพบคุณหมอก่อนนัดเพื่อเช็คเกลือแร่โพแทสเซียมส่วนคนไข้ที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงบางคนอาจจะมีอาการบางทีบอกหมอว่ารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรือใจสั่นหรือรู้สึกว่าตัวเองหัวใจเต้นไม่ปกติบางคนก็จะรู้สึกแบบนั้นได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดไปวัดความดันโลหิตอะค่ะที่หมอเคยเล่าให้ฟังแล้วความดันโลหิตเวลาเราวัดจากเครื่องวัดความดันจะมีความดันตัวบนความดันตัวล่างแล้วก็ชีพจรถ้าเกิดว่าชีพจรเต้นน้อยกว่า60ครั้งอันนี้อาจจะต้องเรามีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงหรือไม่นะคะอย่างไรก็ตามเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำหรือว่าสูงของคนไข้บางคนไม่มีอาการนะคะดังนั้นการที่เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าเราจะต้องควบคุมอาหารโพแทสเซียมแบบไหนก็จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อการที่จะต้องดูแลตัวเองให้มีเกลือแร่โพแทสเซียมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะแล้ววันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ค่ะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ